เป็นอุปกรณ์การกินเหรอคะ ปลาดิเซนเพื่อนๆวันเนี้ยปัดจะพาเพื่อนๆไปกินอะไรใหม่ๆกัน แต่มันเป็นสายพันธุ์นะ ไปดูกันว่าจะมีอะไรให้กินมั่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปัดด้วยนะคะกดเลยหน้าร้านแล้วตามเข้ามาเลยเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในร้านแล้วนี่สายพันธุ์แตะได้นะแตะตรงนี้ได้แต่ห้ามไปแตะทุกสายพันธุ์ มีอะไรกินบ้างคะลูก มีหลายอย่างเลยดูดิ โอ้มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ มีสปา สาย เกต พานมัน โต้ จะวิ่งมาตรงหน้าน้องป่าใช่ไหมคะ ใช่ก็จะวิ่งมาเอง โอ้ แต่มันไม่ได้อัตโนมัติอะไร มันแค่ใช้เครื่องยนต์เฉย มันเป็นเครื่องจักรค่ะ โอ้โหดูสิวิ่งมานะกินสายพานยาวไปนู่นเลยค่ะมีอะไรกิน ๆนี่เส้นมาแล้วเส้นมา มีสารพัดเส้นเลยใช่ไหมคะ เนี่ย โอ้ยร้านอยู่ตรงไหนคะ อยู่พวกนี้เลย ร้าน ร้าน ซุกี้ นี่ราเมงมาแล้ว ซุกี้หม่าล่าใช่ไหมคะซุกี้ประตู3หม่าล่าสายพานอยู่แถวโรงพยาบาลราชบุรีใช่ไหมคะ ใช่ ให้เพื่อนๆดูก่อนมีอะไรกินบ้างมันไอตูดที่เหวง โอ้มันน่ากินมากเลยค่ะ อาหมวกมาให้ปัดหน่อย จริงเหรอแล้วป่านจะโชว์เหรอ จริง ปัดจะใส่หมวก เดี๋ยว ด้วย ปั เห ด รอคะ เอ็กซ์หมาเนี่ยเป็นคุณลุงหนวดเลยมองมาที่ปัดเป็นคุณลุงหนวดเลย เฮ้ยคืออะไรอ่ะ คุณลุงหนวด คืออะไรทำให้เพื่อนดูสิคะมันคืออะไรคะ หมวก อันนี้คือหมวกแบบฝาเนี่ยแบบฝา ฟ้าเหรอคะใส่ยังไงล่ะใส่ยังไง เนี่ยแบบนี้ไงเพื่อนๆแล้วต่อไปก็ เป็นอุปกรณ์การกินเหรอคะ ไม่ใช่อุปกรณ์การติดก็คือตาเกลียบ เอ้ยหนูน้ำซุปน้องป่านมาแล้วน้ำซุป กระดูก น้องป่านน่ากินไหมคะ กระดูกหมู น้ำซุปกระดูกหมูน่ากินมากเลยค่ะ เนี่ยกระดูกหมู เดี๋ยวรอให้มันร้อนนิดนึงนะคะเดี๋ยวค่อยใส่อาหารลงไปนะ ใช่มันยังไม่ร้อนอ่ะ น้องป่านแกะอะไรอะคะ แกะนี่ โอ้ ราเมง ว่าทำยังไงต่อล่ะ แล้วก็ใส่หม้อแบบนี้ โอ้ตื่นเต้นใส่เลยไหมคะ ยังไม่ร้อนเลยครับ ต้องรอให้ร้อนก่อนเหรอคะ ใช่เดี๋ยวเอ้ยมาแล้ว อ๋อแล้วบ้างคะใส่เลยไหมคะ เห็นควันขึ้นแล้วอะ ได้เริ่มปัด ค่อยๆใส่นะคะ แบบนี้ ยาว โอ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ แบบนี้เพื่อนๆเดี๋ยวคอยดูว่าจะออกมาเป็นยังไงหนึ่งไม้อุ๊ยกระเด็นเลย ตุ้ม กระเด็นกระเด็นเลยป่ามันเป็นฟองเลยอะนี่มันเป็นฟองเลยอะน่ากลัว น่ากินหรือน่ากลัวคะ น่ากินอยู่นะ แต่ว่ามันเหมือนเราอะมันน่ากลัวอะเชิดอะ โอ้ยนี่เพื่อนๆดูนะคะ นอกจากอาหารจะหมุนเยอะน่ากินไปหมดแล้วนะคะ ก็จะมีเครื่องดื่มวางเรียงเลย แล้วก็มีน้ำอยู่ด้านบนด้วย ใช่ลูกค้าจะหยิบอันไหนก็หยิบเอาเองเลยนะคะทำอะไรอ่ะ แต่จะเอาเบคอนใส่ ใส่เองเลยเหรอคะ ใช่ โอ้โห เก่งใหญ่แล้วไหนทำยังไงคะสำเร็จไหมลูก ไปเลย เฮ้ยมันเดือดขึ้นเลยอะ เอ้ยโอ้โหน้องป่านกลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย ไอรอนแมน โอ้ตาเอ
ของคุณแม่ก็น่ากินค่ะคุณแม่ใส่เต้าหู้สารพัดเลยมีผักเยอะมากนะคะ ตาหู้สาตาบัตตาพึก ของน้องฝ่ายน่ากินไหมขอแม่ถ่ายดูหน่อยค่ะของน้องฝ่ายก็เริ่มน่ากินแล้วนะคะซุปกระดูกหมูน้ำข้นดูสิคะโอ้เบคอนใกล้จะเดือดแล้ว วีบ มากัน3 คน3 น้ำนะคะ 3 คน3 น้ำ ชาบูน้ำดำน่ากินมากของน้องฝ่ายซุปกระดูกหมู ครับแล้วก็ ของคุณแม่เป็นซุปซานเซียน ว้าว นะ ว้าว ว้าว กินเลย เพื่อนๆ ตอนนี้ปัดอิ่มแล้ว เดี๋ยวพ่อจะกลับบ้านแล้ว เพื่อนดูแล้วว่าเป็นไงบ้าง น่ากินไหม ไปมากินด้วยกันนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย